ฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนในแต่ละปีคือช่วงเวลาสำคัญแห่งการเก็บเกี่ยวรวงผึ้งบนเทือกเขาสูงหิมาลัยแห่งเนปาลที่สร้างขึ้นโดยผึ้งยักษ์ตัวใหญ่ที่มีนิสัยดุร้ายอุปกรณ์ที่ใช้ในการปีนหน้าผาที่เทือกเขาหิมาลัยมีเพียงไม้ไผ่มีดในการแซะรังผึ้งและบันไดเชือกเท่านั้นเพื่อให้ได้มาซึ่งน้ำหวานสีแดงล้ำค่าที่สามารถนำไปขายได้ในราคาสูงกว่าน้ำผึ้งทั่วไปถึง6เท่าเนื่องจากน้ำผึ้งของที่นี่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครแต่ทว่าการล่ารวงผึ้งกำลังกลายเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สูญหายผู้ที่สามารถเก็บเกี่ยวรวงผึ้งผาหิมาลัยเหลืออยู่น้อยเต็มทีเนื่องจากเป็นภารกิจที่เสี่ยงอันตรายคนรุ่นใหม่จึงลังเลที่จะสานต่อคลิปนี้อับดุลไททูบนำเรื่องราวของน้ำผึ้งที่หายากราคาแพงและเรื่องราวของชาวกูรุงชนเผ่าพื้นเมืองที่ผูกพันกับการล่ารวงผึ้งที่แสนทรหดมาตั้งแต่บรรพบุรุษมานำเสนอกันครับงานรายได้ดีท่องเที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนทำงานเรือสำราญนึกถึงเรามารุโชติพร้อมปั้นคุณสู่มืออาชีพระดับสากลหลักสูตร F&B Service Inter โปรแกรมเรียน3เดือนฝึกงานโรงแรม3เดือนเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดัน 1. ถูกเรียกว่า Mad Honey เพราะมีฤทธิ์หลอนประสาทลักษณะพิเศษของน้ำผึ้งที่เก็บเกี่ยวได้จากรวงผึ้งหน้าผาหิมาลัยคือมีสีแดงรสชาติขมเล็กน้อยและมีฤทธิ์หลอนประสาทจนถูกเรียกในอีกชื่อหนึ่งว่าน้ำผึ้งบ้าหรือ Mad Honey ผลข้างเคียงต่อระบบประสาทหลังจากกินน้ำผึ้งบ้าเป็นผลมาจากการที่ผึ้งผาหิมาลัยกินละอองเรนูและเกสรของดอกไม้ในสกุลกุหลาบพันปีซึ่งมีสารพิษในกลุ่มเกรยาโนท็อกซินเป็นองค์ประกอบเป็นพิษต่อระบบประสาททำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะสายตาพร่ามัวมึนงงหรือถ้าหากบริโภคมากจนเกินไปอาจทำให้เกิดอาการหัวใจเต้นผิดปกติ 2. Mad Honey ทำให้กองทัพโรมันพ่ายแพ้เมื่อ65ปีก่อนคริสตกาลกองทัพทหารโรมันทั้งหมดนั้นถูกสังหารโดยกองทัพเปอร์เซียในสงครามมิตรีเดติกวอร์เนื่องจากชนเผ่าท้องถิ่นเฮปทาโคมิเทฝ่ายพันธมิตรของเปอร์เซียได้ทำการวางกับดักคือ Mad Honey ไว้ระหว่างทางอย่างมีกลยุทธ์ซึ่งเมื่อกองทัพทหารโรมันเคลื่อนทัพมาตามเส้นทางดังกล่าวและได้ลิ้มรสน้ำผึ้งบ้าอย่างอร่อยไม่นานก็แสดงอาการประสาทหลอนบางก็หมดสติทำให้กองทัพเปอร์เซียได้โอกาสโจมตีกลับพร้อมทั้งกำราบฝ่ายศัตรูได้อย่างง่ายดายแต่นั่นไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่น้ำผึ้งบ้าเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำสงครามเพราะเมื่อ401ปีก่อนคริสตกาลเซโนฟอนนักปรัชญาชาวกรีกได้บันทึกรายงานเอาไว้ว่าจู่ๆกองกำลังทหารจำนวนมากก็พากันมีอาการคลื่นไส้และอาเจียนอย่างหนักบางคนถึงขั้นแขนขาไร้เรี่ยวแรงหลังจากกินน้ำผึ้งที่คาดว่าถูกทิ้งไว้โดยคนท้องถิ่นแต่พอเข้ารุ่งเช้าทหารทุกนายก็กลับมามีอาการปกติอีกทั้งยังไม่มีรายงานถึงการเสียชีวิตแต่ก็ทำให้ต้องถอยทัพเพื่อกลับไปตั้งหลักซึ่งนั่นก็หมายความว่าความจริงแล้วน้ำผึ้งบ้าไม่ได้มีผลกระทบที่ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตเนื่องจากร่างกายสามารถเผาผลาญสารพิษที่อยู่ในน้ำผึ้งบ้าได้อย่างรวดเร็วนอกจากโทษของน้ำผึ้งบ้าแล้วตามคำบอกเล่าของคนในท้องถิ่นการบริโภคน้ำผึ้งบ้าอย่างน้อยปีละ1ช้อนชากลับช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายช่วยรักษาโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงหรืออาการปวดเมื่อยตามข้อได้อีกด้วย 3. การเก็บรังผึ้งยากลำบากเสี่ยงตายและลึกลับดอกไม้ในสกุลกุหลาบพันปีที่ผึ้งผาหิมาลัยกินเป็นอาหารเพื่อเป็นแหล่งโปรตีนจะเจริญเติบโตบนพื้นที่สูงเช่นเดียวกับสถานที่ที่ผึ้งผาหิมาลัยเลือกเป็นตำแหน่งในการสร้างรังคือบนหน้าผาสูงชันที่ระดับความสูง 2,500 ถึง 300 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลโดยผึ้งหน้าผาหิมาลัยจะสร้างรังเป็นรูปร่างคล้ายพระจันทร์เสี้ยวที่อาจจะยาวได้ถึง 1.8 เมตรและสามารถบรรจุน้ำผึ้งได้ถึง60 กิโลกรัมการล่ารวงผึ้งหน้าผาหิมาลัยขึ้นชื่อเรื่องความอันตรายและเสี่ยงตายเพราะพรานป่าล่าน้ำผึ้งต้องปีนป่ายหน้าผาที่สูงชันในแนวดิ่งด้วยบันไดเชือกซึ่งการพลาดพลั้งเพียงเล็กๆน้อยๆก็อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตและนอกจากจะต้องเสี่ยงตายจากความสูงชันของภูเขาแล้วอีกหนึ่งความอันตรายคือการถูกฝูงผึ้งป่าดุร้ายรุมต่อยในขณะกำลังปีนป่ายอยู่บนยอดผาแต่สำหรับชาวกูรุงหนึ่งในชนเผ่าพื้นเมืองของประเทศเนปาลที่อาศัยอยู่บนเทือกเขาหิมาลัยมีวิถีชีวิตผูกพันกับธรรมชาติคุ้นเคยกับการล่าผึ้งผาหิมาลัยมานานเพราะเป็นวัฒนธรรมของชาวกูรุงที่ส่งต่อมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
อย่างไรก็ตามการเก็บรวงผึ้งหน้าผาหิมาลัยไม่ใช่ทุกคนจะสามารถทำได้เพราะตามความเชื่อดั้งเดิมของชาวกูรุงผู้ถูกเลือกเท่านั้นที่จะได้ทำหน้าที่นี้โดยผู้ถูกเลือกคือผู้ที่มีความฝันอันศักดิ์สิทธิ์ที่บันดาลโดยเทพของชาวกูรุงที่คอยปกป้องคุ้มครองภูเขาป่าไม้หุบเขาและผึ้งผาหิมาลัยรวมทั้งรังของพวกมันซึ่งผู้ถูกเลือกจะเก็บรวงผึ้งหน้าผาหิมาลัยและไม่ทำให้หมู่บ้านเกิดอาเพศการเก็บรังผึ้งตามแบบฉบับของชาวกูรุงจำเป็นต้องใช้ทักษะพิเศษบวกกับความกล้าและความเชื่อโดยเมื่อฤดูกาลเก็บเกี่ยวรังผึ้งมาถึงชาวกูรุงจะประกอบพิธีกรรมทางจิตวิญญาณเพราะเชื่อว่าจะทำให้การเก็บเกี่ยวรวงผึ้งประสบความสำเร็จและนักล่ารังผึ้งปลอดภัยตลอดการทำงาน 4. ติดอันดับน้ำผึ้งที่แพงที่สุดในโลกความมหัศจรรย์ของน้ำผึ้งบ้าเป็นเพราะแหล่งกำเนิดที่สูงชันความท้าทายในการเก็บเกี่ยวโดยนักล่าผู้กล้าหาญรวมทั้งสารพิเศษในน้ำผึ้งที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทดึงดูดให้คนบางกลุ่มเกิดความอยากรู้อยากลองจึงทำให้น้ำผึ้งบ้ากลายเป็นของหายากและมีราคาสูงกว่าน้ำผึ้งทั่วไปหลายเท่าโดยอาจสูงถึงราว 5,000 บาทต่อกิโลกรัมซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเงินที่ทำให้เหล่านักล่ารังผึ้งยอมเดินทางไกลเข้าไปในหุบเขาลึกเสี่ยงอันตรายจากการไต่ผาแสนทรหดเพื่อล่ารวงผึ้งออกมาแล้วนำไปขายนำรายได้มาจุนเจือครอบครัวที่ส่วนใหญ่ยากจน 5. เหลือพรานป่าล่ารังผึ้งหน้าผาหิมาลัยอยู่เพียงไม่กี่คนวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ส่งต่อมาตั้งแต่บรรพบุรุษในการตามล่าน้ำหวานสุดล้ำค่ากำลังจะสูญหายไปจากชนพื้นเมืองของประเทศเนปาลเพราะปัจจุบันเหลือนักล่ารังผึ้งเพียงไม่กี่คนเท่านั้นในขณะที่นักล่ารุ่นเก่าอยู่ในวัยชรานักล่ารุ่นใหม่ก็มักปฏิเสธงานนี้เพราะเป็นงานที่อันตรายรวมทั้งจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศของโลกส่งผลให้ผึ้งลดจำนวนลงแถมตำแหน่งในการสร้างรังก็อยู่สูงขึ้นไปอีกหนึ่งในนักล่ารังผึ้งหน้าผาหิมาลัยกลุ่มสุดท้ายแห่งชนเผ่ากูรุงบอกว่าทำงานนี้เพราะที่ได้รับมอบหมายตามความเชื่อมาอย่างยาวนานจนกระทั่งอายุเข้าสู่วัยชราและทรุดโทรมจากการล่าผึ้งที่แสนทรหดบนร่างกายเต็มไปด้วยเข็มพิษของผึ้งวัฒนธรรมที่กำลังจะสูญหายกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าอันน่าตื่นเต้นจากรุ่นสู่รุ่นของชาวกูรุงว่าเคยมีผู้ที่ยอมเสี่ยงชีวิตไต่หน้าผาสูงชันด้วยอุปกรณ์เพียงไม่กี่ชิ้นที่ประดิษฐ์ขึ้นจากภูมิปัญญาชาวบ้านเก็บเกี่ยวรวงผึ้งเพื่อแลกกับรายได้อันน้อยนิดอย่างไรก็ตามวิถีชีวิตการล่าผึ้งเพื่อดำรงชีพของชนพื้นเมืองที่อาศัยบนเทือกเขาแห่งเนปาลสะท้อนถึงความเอาตัวรอดเมื่อต้องมีชีวิตอยู่ในภูมิประเทศที่ยากลำบากได้เป็นอย่างดี